สวัสดีค่ะทุกคนจะพามาดูดอกสตาร์จิสุนะคะตอนนี้กำลังดอกสตาร์จิสุกำลังบานสวยค่ะสวยค่ะดอกสีเหลืองนะคะอันนี้เป็นดอกสตาร์จิสุบ้านเราไม่รู้ภาษาบ้านเราอีกแล้วค่ะขอโทษค่ะกำลังสวยค่ะสีเป็นนี้เป็นสีเหลืองนะคะเป็นสีเหลืองอันนี้จะเป็นอะไรม่วงอ่อนๆค่ะม่วงอ่อนๆนะคะแล้วก็กำลังบานให้ค่ะตอนสีนี้ก็จะไว้ขายตอนปีใหม่ตอนขายตอนปีใหม่ค่ะสีบานดอกนี้ก็เป็นดอกไม้แห้งได้ค่ะจะเป็นเก็บไว้เสียบดอกไม้ได้ทั้งสดทั้งแห้งค่ะจะเป็นดอกไม้ตากแห้งได้ค่ะแล้วก็เก็บได้นานๆค่ะคิดว่าซื้อหนึ่งครั้งเก็บได้เป็นปีๆค่ะดอกไม้พันนี้แห้งแล้วก็สวยค่ะแห้งแล้วก็จะไม่ร่วงค่ะคล้ายๆดอกบานไม่รู้โรยบ้านเรานะคะหรือว่าดอก3ปีค่ะภาษาลาวพูดดอก3ปีอันนี้เป็นสีม่วงแก่ค่ะเป็นสีม่วงแก่เข้มหน่อยนะคะอันนี้ก็สูงค่ะประมาณใกล้ๆ2เมตรค่ะเมตรกว่าต้นสูงมากเกินกำหนดเราจริงๆแล้วไม่อยากให้สูงขนาดนี้ค่ะแต่ว่าบังคับไม่ได้ค่ะเพราะว่าแล้วแต่พันธุ์ค่ะบางพันธุ์ก็จะเตี้ยพันธุ์สีเหลืองค่ะต้นสูงแล้วก็ใหญ่ด้วยเลยอะไรนะมีดอกให้เราเยอะเหมือนกันค่ะสีม่วงก็ดอกแน่นหนามากค่ะอันนี้จะเป็นสีม่วงนี้มีดอกเยอะค่ะแต่ว่าสีชมพูยังไม่บานเยอะค่ะยังไม่เยอะนะคะสีชมพูนี้จะบานน้อยจะบานยังไม่เยอะเหมือนกับสีม่วงค่ะสีม่วงนี้ดอกอะไรนะดอกสวยค่ะดอกสีม่วงสีชมพูจะดอกน้อยกว่าค่ะจะดอกไม่เยอะค่ะสีชมพูดอกสตาร์จิสุเรามีอะไรนะเรามีสีสีค่ะมีสีเหลืองแล้วก็มีสีม่วงอ่อนแล้วก็มีสีม่วงแก่แล้วก็มีสีชมพูค่ะเรามีสีมีสีสีค่ะส่วนนี้นะคะเพื่อที่ดอกสตาร์จิสุเราจะเอาไปแซมดอกไม้เวลาเราทำดอกไม้อะไรนะเป็นช่อขายอะค่ะเราจะเอาไปแซมแล้วก็จะดูสวยจะมีคล้ายๆสีขาวก็เคยก็มีค่ะแต่ว่าสีขาวปีนี้ยังไม่มีดอกค่ะโดยได้แต่สีชมพูแล้วก็สีม่วงนี่ค่ะสีขาวของเรายังไม่มีดอกไม่เต็มที่ค่ะคิดว่าเราปลูกช้าไปนะปีนี้สีขาวเลยไม่มีดอกค่ะเลยได้แต่สีได้สีนี้เฉยๆค่ะจะขายปีใหม่นี้นะคะนอกนั้นก็จะเป็นคิดว่าจะเป็นปีหน้าถึงจะมีดอกถึงจะได้ขายได้ตอนนี้ก็เลยพามาดูค่ะก่อนจะตัดปีใหม่ก่อนจะทำขายหมดก่อนปีใหม่เลยให้ดูดอกไม้สวยๆงามๆจ้าก่อนจะปีใหม่นะคะทุกๆคนขอให้เฮงให้รวยทุกๆคนค่ะดูดอกไม้แล้วก็ให้สดใสนะคะใครที่สดใสอยู่แล้วก็ให้สดใสขึ้นต่อไปค่ะดูดอกไม้กันให้เพลิดเพลินตาไปเลยบ้านบุญสมก็มีดอกไม้ให้ดูทุกๆวันค่ะความสุขเล็กๆน้อยๆของผู้หญิงนะคะบุญสมก็มีความสุขกับดอกไม้บุญสมมาสวนทุกๆวันค่ะจะเหนื่อยแค่ไหนก็มาสวนก็เหมือนกับหายเหนื่อยค่ะคุณสมชอบดอกไม้มาสวนแล้วก็มานั่งดูดอกไม้มีความสุขกับดอกไม้เยอะๆค่ะชีวิตชอบมากค่ะอยู่ในสวนอยู่ในที่ดอกไม้อะไรก็สวยงามนะคะอลังการมากค่ะ